มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับ180โอเคไหมมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะครับผลรวมของมันเนี่ยต้องเท่ากับ180เสมอวันนี้จะเป็นภาค2ของอะไรภาค2ของนี่ไงเราเอาเรื่องเล่าคณิตศาสตร์เหนือจินตนาการมาให้ดูแล้วสติ๊กเกอร์ลายนะครับทีนี้มาดูที่ภาพมาไงเนี่ยเหมือนเดิมภาค2ก็คือนินจาชักดาบปราบงูสู้เพื่อสโนว์แมวอันนี้ภาค2นะก็คือเป็นที่มาและบทพิสูจน์โอเคไหมเมื่อวานเราเดี๋ยวคนสงสัยสูตรนี้มาไงวะอย่างเงี้ยนะดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาเปิดเผยถึงวิธีการพิสูจน์นะครับวันนี้ดังนั้นเนี่ยใครที่วันนี้จะสอนเร็วๆเกี่ยวกับสูตรนี้นะใครที่ไม่เข้าใจไปดูคลิปเมื่อวานภาค1โอเคไหมพิมพ์หานินจาชักดาบปราบงูสู้เพื่อสโนว์แมวนะมีภาพนี้เลยเห็นไหมมีภาพนี้เห็นไหมก็คือสูตรนี้บอกว่าผลรวมของมุมภายในของรูปเหลี่ยมหลายเหลี่ยมหลายเหลี่ยมแต่ในนี้เป็นสามเหลี่ยมคือเป็นเต็นท์โอเคไหมสามเหลี่ยมเป็นเต็นท์แต่จริงๆแล้วมันได้ถึงหลายเหลี่ยมสูตรนี้เท่ากับดูนะก็คือ100เห็นไหมสโนว์แมวเลข8แล้วก็โล่โดนัทเป็นเลข0 180นินจาย่อมาจาก n โอเคไหม n ลบ2นะเมื่อวานจะอธิบายละเอียดกว่านี้เยอะแต่อันนี้มันจริงๆมันไม่ต้องอธิบายเยอะก็ได้เพราะว่ามันเห็นชัดๆอยู่แล้วเนี่ย180 n ลบ2เมื่อวานน่าจะอธิบายละเอียดไปนะใครบอกว่าอธิบายละเอียดไปก็บอกได้นะเพราะว่าเราก็เคยเจอเด็ก LD มาก่อนเราก็สอนแบบว่าช้าสุดๆเข้าใจสุดๆอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยก็จะความเร็วก็จะต่างกันโอเคไหมแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะให้เทคนิคการฝึกฝนพัฒนาตนเองสไตล์นินจาก่อนโอเคไหมสไตล์นินจาชานอฟสกี้นะอย่าลืมนะนินจาเนี่ยไม่ใช่นินจาเฉยนินจาเนี่ยย่อมาจากนินจาบวกอาจารย์โอเคไหมนินจาบวกอาจารย์ตัดคำว่าจากับอาออกก็เป็นนินจานนินจานชานอฟสกี้เรามาพูดถึงเรื่องของวันนี้จะพูดถึงเรื่องของเสียงวิจารณ์ในหัวเห็นไหมดูภาพนี้กันดีกว่าเราจะยกตัวอย่างเหมือนเดิมภาพนี้เราพูดถึงเสียงวิจารณ์ในหัวเนี่ยไอ้สโนว์แมวเนี่ยได้รับการติดยศให้ไปปกป้องนินจาเป็นลูกกระจอกแต่ว่าเป็นหัวหน้าปกป้องนินจาแต่ก็ปกป้องไม่ได้เจอแค่งูตัวเดียวก็เพ่นแนบเข้ามาข้างในแล้วหนีเข้ามาข้างในแล้วแล้วเนี่ยเห็นไหมเราจะต่างกันนะเห็นไหมไอ้สโนว์แมวเนี่ยมันจะมีเสียงวิจารณ์ในหัวเยอะเสียงวิจารณ์ในหัวคือแบบฉันเป็นลูกกระจอกฉันทำไม่ได้ฉันขี้กลัวฉันสู้ไม่ไหวอะไรเงี้ยไหนทั้งที่ตัวเองก็มีดาบกับมีโล่อาวุธครบมืออยู่แล้วแต่ดันไม่สามารถที่จะไปต่อกรกับงูตัวเดียวได้นี่แหละมันคือเสียงวิจารณ์ในหัวตัวเองต้องระวังโอเคไหมเวลาเราทำเลขทำอะไรเงี้ยนะเราต้องระวังเสียงวิจารณ์ในหัวตัวเองว่าแบบเฮ้ยฉันก่อนต้องมีสติโอเคไหมก่อนอื่นต้องฝึกสติจับมันให้ได้ว่าแบบเราคิดอะไรอยู่แล้วเราจะนั่งอะไรจะเริ่มทำโจทย์เลขกำลังจะนั่งคิดเลขกำลังจะเรียนเลขก็ตามอย่างตอนนี้กำลังจะเรียนเลขเงี้ยมันคิดอยู่ในหัวเอ้ยยังไงเนี่ยฉันทำไม่ได้หรอกฉันเวลาจะทำโจทย์ก็แบบเอ้ยก็กล้ากลัวบางคนมือสั่นเลยจะเขียนโจทย์เลขอะไรเห็นไหมมันมีความคิดบางอย่างอยู่ในหัวอยู่ฉันทำไม่ได้ฉันนี่แหละเป็นพูดตรงไปตรงมาเลยคือมันเป็นเสียงที่มันวิจารณ์เราในเชิงลบแบบพูดไม่ดีกับตัวเองฉันโง่ฉันไม่ฉลาดฉันเยอะแยะไปหมดโอเคไหมต้องดูแบบนินจาโอเคนินจาวิธีการฝึกไอ้ตัวนี้ชื่อ
ชื่อนอฟสกี้โอเคไหมนินจาตัวนี้ชื่อนอฟสกี้เป็นที่มาของชื่อชานนอฟสกี้ ชื่อชานแต่เติมก็นอฟสกี้ข้างหลังเป็นนินจานชานอฟสกี้อันนี้ไอชื่อนอฟสกี้นะก็เห็นไหมเขาก็เจองูก็สู้ได้เลยเขาลงมือทำทันทีหลักการของการต่อสู้กับเสียงในวิจารณ์ในหัวเนี่ยมันคือการเข้าไปลุยเข้าไปลงมือทำทันทีนับ5 4 3 2 1เริ่มเลยอะไรประมาณนี้แบบว่าอย่าไปวนหรือจมกับความคิดในหัวเยอะมากนะใช่ไหมเสียงในหัวที่มันขึ้นมานะจะเป็นเอานินจาเป็นแบบอย่างใช่ไหมนินจานอฟสกี้เนี่ยเป็นแบบอย่างนะครับโอเคทีนี้เราพูดถึงสูตรเมื่อวานนะคราวนี้จะเป็นที่มาและบทพิสูจน์ละเพื่อให้เข้าใจจริงๆว่าสูตรนี้มันมาจากไหนนะมาพร้อมเริ่มแต่วันนี้เราจะไม่ได้พิสูจน์นะว่ามุมภายในของสามเหลี่ยมผลรวมของมันทำไมรวมกันได้180อันเนี้ยมันจะลึกเกินไปนิดหนึ่งสำหรับมือใหม่หรือพื้นฐานมันต้องคลิปยาวแบบนี้กว่านี้อันนี้เป็นคลิปสั้นอย่างนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องนี้โหต้องพิสูจน์เนี่ยไปพูดถึงมุมแย้งไปพูดถึงอะไรอีกไปพูดถึงทฤษฎีอื่นอีกมันจะกลายเป็นเรื่องยาวโอเคไหมผลรวมของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมให้จำไปก่อนว่ารวมกันเนี่ยได้180จริงๆแล้วมันอยู่ในภาพอื่นเห็นไหมทั้งหมดเนี่ยมีเมนหลักโอเคไหมจริงๆมันมีภาพอื่นที่นอกเหนือจากในนี้แต่เมนหลักมี168ภาพ168ภาพเนี่ยมีสูตรคณิตศาสตร์เป็นพันเทคนิคมากกว่าพันนะเด็ดทั้งนั้นนะไอวิธีการพิสูจน์มุมภายในรวมกันได้180เนี่ยมุมภายในของสามเหลี่ยมรวมกันได้180เนี่ยอยู่ในเล่มนี้แล้วอยู่ในเล่มนี้เล่มสีขาวเป็นภาค4ละเป็นภาค4ตอนจบละแต่มันมี4ภาคโอเคไหมโอเคก็ไว้ค่อยมาว่ากันวันหลังถ้ามีโอกาสนะครับภูมิใจจริงๆโอเคไหมเด็ดดวงทรงสารตีต่อไปมาดูกันว่าก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าเขียนละนะผลรวมของมุมภายในเมื่อกี้ที่บอกไปของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยนะเท่ากับ180เห็นไหมอันนี้ยังไม่พิสูจน์มันจะอยู่ในภาพอื่นละอันนี้คือภาพมาไงเนี่ยทีนี้แปลว่าอะไรแปลว่าสมมุติถ้าเกิดเรามีสามเหลี่ยมอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าก็ได้สามเหลี่ยมแบบนี้บิดเบี้ยวก็ได้ฟุดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแปลว่ามุมทั้ง3มุมเนี่ยมุมนี้กับมุมนี้สมมติว่าเป็นให้ชื่อว่ามุม A กับ B กับ C แล้วกันโอเคไหมมุม A กับ B กับ C เนี่ยบวกกันเนี่ยต้องได้180บวกกันได้180 A บวก B บวก C เท่ากับ180โอเคไหมเพราะว่าผลรวมของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับ180แล้วไอ้สูตรเมื่อกี้ที่เป็นการ์ตูนมาไงเนี่ยก็คือผลรวมของมุมภายในของรูปเอ็นเหลี่ยมแต่หลายเหลี่ยมเอ็นเหลี่ยมเท่ากับเขียนเบี้ยวอย่าถือสาเพราะนินจาเขาเรียกว่ามี energy แบบว่าขึ้นลงบางทีโอเค180 n ลบ2จดไปนะ180ก็คืออะไรถ้าในรูปซิกเกอร์ไลน์ของเรานะครับซิกเกอร์ไลน์เรื่องเล่าคณิตศาสตร์หรือจินตนาการครับก็คือดาบแล้วก็สโนว์แมวตุ๊กตาหิแมว
ตุ๊กตาหิมะแหละแล้วก็ถือโล่ใช่ไหมโล่เลข0แล้วก็นินจากำลังชักดาบแทงเข้าไปที่งูใช่ไหมแต่ของจริงอย่าไปทำนะเพราะว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมใช่ไหมเราต้องถือศีล5ใช่ไหมจะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ได้นะเว้ยงูเนี่ยมันแม่งตัวแบบอาฆาตแค้นเลยระวังให้ดีไปฆ่างูเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมันใช่ไหมจับมันไปปล่อยเลยก็ได้โอเคไหมถ้าเจองูอะไรเงี้ยลบ 2นินจาเราแค่ป้องกันตัวเองใช่ไหมเราไม่ฆ่างูเราไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเว้ยแล้วสิลบ 2ทีนี้เนี่ยสูตรนี้มายังไงเนี่ยกันวันเนี้ยก็คือที่มาและบทพิสูจน์ที่เมื่อวานเราไม่ได้พูดถึงขอลบข้างบนกระดานนี้นะเวลาจะลบต้องใช้กำลังภายในนุ้ยไม่งั้นลบไม่หมดลองดูนะจะลบหมดมั้ยนี่โอเคโอ้ได้อยู่จบไปยังผลรวมของมุมภายในของรูป n เหลี่ยมเท่ากับ180คูณกับ n ลบ 2นึกไม่ออกก็นึกภาพซิกเกอร์ไลน์เมื่อกี้ก็ได้รับรองถ้าจำรูปมาไงเนี่ยได้ก็จำสูตรนี้เรียนครั้งเดียวจำได้ตลอดชีวิตโอ้โหโอเคไหมลบแล้วโอเคลบแล้วจะได้โล่งๆกระดานโล่งๆชอบนินจาในชอบกระดานโล่งๆเรียกครูพิชันนอฟสกี้หรือเรียกนินจาชานอฟสกี้ก็ได้นะครับโอเคเรียบร้อยทีนี้เรามาดูสี่เหลี่ยมบ้างสี่เหลี่ยมยังไงเอาอย่างนี้ก็ได้นี่สี่เหลี่ยมเกิดจากอะไรสี่เหลี่ยมเกิดจากนี่ไงลากจากเนี้ยมุมเนี้ยไปมุมเนี้ยเกิดจากสามเหลี่ยม2อันเห็นไหมแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมเขียนเป็นเลข4แล้วกันจะได้นี่เดี๋ยวจะได้เห็นภาพชัดๆสี่เหลี่ยมมุมภายในของมันก็คือมุมภายในรวมนะก็เท่ากับนี่ไงสามเหลี่ยมนี้รวมกันได้เท่าไหร่180ถูกไหมสามเหลี่ยมนี้มุมภายในรวมกันได้180เหมือนกันถูกไหมเดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ชัดกว่านี้อีกตอนนี้ให้ดูเป็นแต่ละอันเป็น180ไปก่อนโอเคไหมแต่ละอันเนี่ยแต่ละสามเหลี่ยมเป็น180ไปก่อนเดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ชัดกว่านี้แต่ว่าเดี๋ยวขอยกตัวอย่างให้เคลียร์ก่อนนิดนึงก็คือมุมภายในรวมของสี่เหลี่ยมก็คือ180คูณ2ไงเห็นไหม180คูณ2ดังนั้นเนี่ยมาดูห้าเหลี่ยมบ้างดีกว่าห้าเหลี่ยมนะครับห้าเหลี่ยมให้เราลากเส้นนะลากเส้นจากมุมใดมุมหนึ่งก็ได้มุมใดมุมหนึ่งนะไปจุ๊บกันตรงนี้ไปจุ๊บกันตรงนี้ให้มันครบทุกมุมปุ๊บเห็นไหมหมดแล้วมันลากต่อไปได้ถ้ามันลากบ้างนี้มันก็ไม่ได้หรอกมันเส้นเป็นด้านออกมาแล้วมันลากได้แค่นี้เห็นไหมว่าห้าเหลี่ยมก็มีทั้งหมดกี่สามเหลี่ยมครับสามเหลี่ยมก็เนี่ยสามเหลี่ยมนี้มุมภายในรวมกันได้180มุมภายในของสามเหลี่ยมนี้ก็ได้180มุมภายในของสามเหลี่ยมนี้ก็ได้180เพราะฉะนั้นห้าเหลี่ยมเนี่ยมุมภายในรวมกันก็จะได้เท่าไหร่ครับอันนี้ใครๆต้องตอบได้ถูกไหมมันคือ180คูณ3นั่นเองเห็นไหมต่อไปหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมนะว่าที่ไม่ตกขอบใช่ไหมโอเคหกเหลี่ยมไม่จำเป็นอย่าลืมนะไม่จำเป็นต้องเป็นด้านเท่านะแต่ถ้าเขียนให้เป็นด้านเท่ามันก็จะเห็นชัดกว่าหกเหลี่ยมนินจาจะเริ่มวาดแล้วลากจากได้ในมุมไหนก็ได้แต่มันให้มันครบทุกมุมโอเคไหมครบทุกมุมก็ลากไปปืดเห็นไหมหกเหลี่ยมนะหกเหลี่ยมก็จะกลายเป็นกี่สามเหลี่ยมครับ1 2 3 4
จริงไม่ต้องเขียน180ให้ดูแล้วก็ได้แต่ว่าเรานินจาเนี่ยต้องมีศิลปะของการเดี๋ยวช้าเดี๋ยวเร็วนี่เพื่อให้เดี๋ยวช้าด้วยเร็วด้วยจะได้นักเรียนจะได้เข้าใจท่องแท้ 100% ใช่ไหมเอาช้าๆบ้างก็ได้180จะได้นักเรียนจะได้มีโอกาสย่อย180โอเค180เพราะฉะนั้นมุมภายในของรูปหกเหลี่ยมเนี่ยนะมุมภายในรวมกันก็ได้180คูณเท่าไหร่ครับ4เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยรูป7เหลี่ยม8เหลี่ยม9เหลี่ยมเนี่ยไปนั่งเขียนเองโอเคไหมไปลองวาดเอง7เหลี่ยม8เหลี่ยม9เหลี่ยม10เหลี่ยมอะไรก็ได้โอเคไหมเขียนเองได้ละแต่ทีนี้ถ้า n เหลี่ยมล่ะมา n เหลี่ยมว่า n เหลี่ยมเราไม่รู้เขียนวาดยังไงถูกไหมวาดไม่ได้งั้น n เหลี่ยมถ้า n เหลี่ยมให้ทายนะครับมุมภายในรวมจะได้เท่าไหร่เรามาดูกันจากข้างบนนี้ดูกันจากที่เราเขียนข้างบนสี่เหลี่ยมเนี่ยเห็นไหมสี่เหลี่ยมมุมภายในรวมเท่ากับเท่าไหร่180คูณ2เห็นไหมก็คือ4เนี่ยลบไป2ก็เหลือ2ถูกไหม2นี่ก็คือมาจาก4ลบ2เห็นไหมชี้4ลบ2 5เหลี่ยมก็คือมุมภายในรวมก็คือ180คูณ3เห็นไหม5ทำไงถึงได้3 5ลบ2ก็เหลือ3ถูกไหมเห็นไหมสูตรนี้5ลบ2ก็เหลือ3เลข3นี่ก็มาจาก5ลบ2เห็นไหม5เหลี่ยมเอา5ลบ2เหลือ3 6เหลี่ยมก็เอา6ลบ2เหลือ4เห็นไหมนี่คือวิธีการพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์ดังนั้นเนี่ยทายซะว่า n เหลี่ยมมุมภายในรวมจะได้เท่าไหร่ทวนอีกทีนะเผื่อยังไม่ทันมีคนไม่ทันอยู่วันนี้ออกกำลังภายในละออกกำลังภายในสี่เหลี่ยม180คูณกับ4ลบ2 5เหลี่ยมนะ180มุมภายในรวมได้180คูณกับ5ลบ2 6เหลี่ยมมุมภายในรวมก็ต้องได้180คูณกับ6ลบ2เพราะฉะนั้น n เหลี่ยมมุมภายในรวมก็ต้องได้180คูณกับ n ลบ2ถูกไหมนั่นเองถูกไหมเพราะว่าเนี่ย4ลบ2เหลือ2เห็นไหม5ลบ2เหลือ3เห็นไหม6ลบ2เหลือ4เพราะฉะนั้นตรงนี้ n ก็ต้องเป็น n ลบ2ไงเห็นไหมทุกอันเห็นไหมทุกอันจะเป็นลบ2หมด4ลบ2 5ลบ2 2เอาเหลี่ยมมาลบ2ก็จะได้ตัวคูณถูกไหมทันยังทวนอีกทีนึงจะทวนแบบทีนี้ทวนเป็นภาพสี่เหลี่ยมก็เท่ากับสามเหลี่ยม2อันถูกไหมสามเหลี่ยม2ชิ้นดังนั้นสี่เหลี่ยมเท่ากับสามเหลี่ยม2ชิ้นก็ต้อง180คูณ2ถูกไหมห้าเหลี่ยมก็เท่ากับสามเหลี่ยม3ชิ้นไงสามเหลี่ยม3ชิ้นก็เท่ากับ180คูณ3 6เหลี่ยมก็คือ180สามเหลี่ยมหมดกี่ชิ้น4ชิ้นก็ต้องได้เท่ากับ180คูณ4เพราะฉะนั้น n เหลี่ยมก็ต้องได้เท่าไหร่ n เหลี่ยมก็ต้องได้สามเหลี่ยมทั้งหมด n ลบ2สามเหลี่ยมเข้าไหมเอา n ลบ2มาคูณ180ก็จะได้มุมภายในรวมของรูป n เหลี่ยมทันทีโอเคไหมครับมีใครไม่เข้าใจไหมมีใครไม่เข้าใจเนี่ยส่งคอมเมนต์มันได้นะเอาเฉพาะเรื่องนี้นะไม่ใช่ไปอะไรนะอยู่กำลังสอนเรื่องนี้อยู่ดีไปถามเรื่องอะไรนะนอกโลกมนุษย์ต่างดาวอะไรไม่ใช่นะนินจาเราเนี่ยที่ถอนมาทั้งหมดอะถ้าไม่เข้าใจก็ถามมาได้โอเคไหมโอเคทีนี้เนี่ยจะพิสูจน์แบบให้เห็นชัดเลยว่าทำไมมันถึงเอาแบบคำนวณเอาแบบภาคคำนวณโอเคไหมภาคคำนวณภาคคำนวณทำงี้ขอพิสูจน์ง่ายๆโดยใช้สี่เหลี่ยมโอเคไหมมันจะได้ไม่ซับซ้อนจนเกินไปสำหรับมือใหม่หัดขับลบก่อนนะใครจดไม่ทันจดไปแต่ลบก่อนละลบละโอเค
เคลบนะโอเคเอาแบบชัดๆนะว่ามันบวกกันยังไงได้ลบใหม่เลยโอเคนี่เข้าสู่ภาคคำนวณโอเคไหมภาคคำนวณนิดหน่อยอย่าซีเรียสนิดหน่อยไม่หลุดจอโอเคได้อยู่สี่เหลี่ยมอย่าเอาสวยๆก็ได้นี่สี่เหลี่ยมเมื่อกี้ที่เราบอกว่าผลรวมของมุมภายในมันคือเท่าไหร่นะมันคือ180คูณ2ถูกไหมก็มี2สามเหลี่ยมถูกไหมแต่ว่าทีนี้จะคำนวณให้เห็นชัดๆว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะโอเคเราก็จะกำหนดแต่ละมุมให้เป็น A B C เป็นตัวแปรโอเคไหมตัวแปร A B C D E F ใครยังเรียนไม่ถึงเรื่องตัวแปรคือประมาณเด็กตัวแปรมันต้องเรียนแต่ม.1 ใช่ไหมใครอยู่ประถมเนี่ยก็จะอาจจะไม่เข้าใจละดังนั้นให้ย้อนมาดูทีตอนเข้าม.1 แล้วเรื่องเกี่ยวกับจริงๆมันเนื้อหาประมาณม.3 นะโอเคไหมดังนั้นเนี่ยจริงๆอันนี้ไม่ต้องรู้ก็ได้แต่ว่าจะพิสูจน์ให้เห็นชัดๆA B C แล้วก็กำหนดไป D E F เห็นไหมอยากรู้ผลรวมของมุมภายในของทั้งหมดนี้ใช่ไหมก็เอา A นะมุม A นะมุม A บวกกับมุมอะไรครับมุมที่2คือมุม C บวก E โอเคไหมบวกกับมุม C บวก E นะต่อไปมุมที่3มุมนี้คือ B บวก D เห็นไหมมุม B บวก D เขียนไว้บนไหนก็ได้มุม1มุม1เขียนมุม1ไม่ใช่สนามมวยนะมุม2มุมแดงมุมเงินอะไรไม่ใช่โอเคมุม1คือ A ชัดๆมุม1มุม2คือ C บวก E มุม3คือ B บวก D บวกกับมุม4คือ F โอเคไหมมุม4คือ F เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สลับกันการบวกมันย้ายข้างได้ถูกไหมสลับไปสลับมาได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สลับเอา A มาบวกกับนี่ B ตัวนี้นะแล้วก็บวกกับ C สลับอันนี้แล้วก็บวกกับ D ตัวนี้ E F อันนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนแค่เขียนตัวแปร A B C D F สลับกันเป็น A บวก B บวก C บวก D บวก E บวก F เท่านั้นเองโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเห็นไหม A บวก B บวก C เนี่ย A บวก B บวก C เนี่ยคือมุมภายในของสามเหลี่ยมนี้ถูกไหมสามเหลี่ยมบนโอเคไหมดังนั้น A บวก B บวก C เนี่ยรวมกันเนี่ยต้องได้เท่าไหร่ครับ180แล้วก็มุม D บวก E บวก F ก็คือสามเหลี่ยมล่างโอเคไหมสามเหลี่ยมล่างเนี่ยมันก็ต้องบวกได้เท่าไหร่ครับได้180เหมือนกันโอเคไหมบวกกัน180บวก180ก็เป็นเท่าไหร่ครับก็คือ180คูณ2นั่นแหละนะได้360โอเคไหมวิธีพิสูจน์สำหรับ5เหลี่ยม6เหลี่ยม7เหลี่ยมอะไรก็เหมือนกันหมดแทนตัวแปรอย่างนี้ไปแล้วก็สลับมาแล้วก็แต่ละสามเหลี่ยมก็เนี่ยบวกกันได้180 A บวก B บวก C 180แล้วก็ D บวก E บวก F ได้180เห็นไหมก็ได้360นั่นเองเท่ากับให้สวย360เวลาตอบแล้วก็ต้องยิ้มอย่างนี้ชุยิ้มถูกละ
ยิ้มใส่เครื่องหมายถูกแล้วยิ้มเรียบร้อยนะครับโอเคไหมโอเคสำหรับวันนี้นินจานชาลอฟสกี้ก็จบเรียบร้อยนะครับใครมีคำถามอะไรสงสัยเกี่ยวกับเรื่องที่สอนมาเนี่ยก็ถามมาได้แต่น่าจะเคลียร์หมดแล้วนะแล้วก็ฝากไว้นะเรื่องของเสียงในหัวเสียงวิจารณ์ในหัวเวลาทำแล้วก็ตามมันจะมีเสียงวิจารณ์ในหัวฝึกสติเหมือนแบบตะข่ายจับยุงมีจับแมลงเฮ้ยมันเข้ามาแล้วอะไรมันเข้ามาแล้วก็จับไม่ได้ความคิดจับความคิดจับความรู้สึกออกเข้ามานะต่างๆที่มันขึ้นมาเสียงในหัวทำไม่ได้หรอกเวลาทำเลขอะทำไม่ได้หรอกไม่เข้าใจหรอกโอ้โหนี่สำคัญบางทีแบบเอ้ยคิดอยู่ในหัวไม่เข้าใจฉันไม่รู้เรื่องหรอกนู่นนี่อะไรเงี้ยนั่นกลายเป็นว่าเวลาเราจะทำโจทย์เลขอะไรเงี้ยมันจะเขียนไม่ออกด้วยซ้ำบางคนโอเคไหมโอเคสำหรับวันนี้ก็โอ้25 นาทีแล้ววันนี้โอเคครับวันนี้ดินจานชาลสกี้ขอบายบายลาไปก่อนและขอส่งความรักให้กับทุกคนเช่นเคยนะครับ2 มือโอเคครับบายบายรักนะทุกคน